พี่หมูหมูจะมาโยนรถฉันต่อหน้าฉันแบบนี้ไม่ได้ป๋าสวยป๋าไปปีกเอาทำไปครับขอบคุณชัยครับอีกแล้วท่านอาทิตย์หน้าครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับ อาทิตย์หน้าใช่ไหมพี่รับสมัครชาวแก๊งโลกทุกท่าน ฟันดาวันนี้อีกแล้วครับผมทีมงานหน้าเดิมๆเพิ่มเติมหน้าใหม่นี่แบงค์หน้าอย่างงี้แก๊งไหนมึงแก๊งไหนวะแก๊งเยอะเลยครับแก๊งเยอะแล้วแก๊งไหนเอาว่ามาดิสีตะพืชโคราชหัวแถวโคราชด้วยแก๊งสีตะพืชอะไรต่อสีตะพืชครับสีตะพืชด้วยอะไรต่อดีๆทั้งนั้นมีหมูย่างด้วยแล้วพี่หมูเนาะพี่หมูไปลายไหนเนี่ยลายที่ยากที่สุดเอาเดี๋ยววันนี้พาไปเชือดป้าไปกับผมไหมเนี่ยหรือว่าไปลายเรดบูลเลยเรดบูลเลยพี่เทนหลังแกไปสร้างชื่อฉันเราไปรออยู่เล่นบูครับโอ้4 คนไปรอเลยไปทำทางรอเดี๋ยวเราไป3 แมงนะครับผมไปเส้นทางอันโหดแล้วค่อยไปบรรจบกันที่เส้นทางนั้นบอกเลยแบงก์ก็อีกแบงก์เถอะเอาประสบการณ์ที่ว่ายากที่สุดไปที่ไหนมาเขาบ้านลุงหมีเขาบ้านลุงหมีเขาอะไรพี่หมูหลังบ้านลุงหมีขึ้นมาเขาก็ใช่ที่มาไม่ใช่ฝั่งนู้นหลังบ้านลุงหมีจะขึ้นมาหาพวกแกงเขากระดุนเลยตัดหากันเลยครับเป็นหินเฉยๆนะหินขึ้นเขายาวประมาณ4-5หินเนี่ยนั่นน่ะแค่นั้นน่ะยากแล้วแค่นั้นน่ะโอ้ยบ้าคนละเรื่องฟังให้จบก่อนประเทศไทยใครก็ได้ช่วยยกรถหน่อยไปเถอะป่ะใส่ดีไปแบงค์ไปเลยไปพาสิทธิ์พามั่วเฮ้ยพาสิทธิ์มั่วโอ้พาสิทธิ์พามาเลยวะอะไรแบงค์ตรงไปเลยแบงค์ขี่ทางลูกช้างผ่านนั้นนะครับสวยเอาละบันเทิง
กูจะไปยังไงแบงค์ไม่ได้ต้องไปทางนี้ทางนั้นหนีเลยเรียกว่าทางไก่เลยนี่วนกลับมาคืนใช่ต้องลงมานี่คือพามาเล่นทางนี้ถ้าไปทางนั้นก็คือทางไก่เลยไม่ได้ยื่นล้อหน้าลงไปเบาๆนะค่อยๆขาเดียวสวยเยี่ยมอะไรวะไปเทคเดียวอะไรตรงนี้มันอีซี่เฮ้ยทำไรน่ะคนก็อยู่กับรถดิไม่ใช่แยกล่างกันคนกับรถต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยวิธีการไปอ่ะดูทำจำแล้วนำไปใช้ช้าค่อยๆไปเห็นไหมเป็นไรผู้สิทธิ์เพิ่ง 10% นะที่เราจะไปอีกประมาณ 90% เลยนะไปเราก็มาถึงจุดพักแล้วนะครับเพื่อจะทำทางต่อส่วนเลซ่าไปลายใหม่ครับลายฮาร์ดมันเป็นลายกับหินก้อนนี้ช้าตรงนี้ต้องช้าเอาไอ้หน้าหินโอ้แบงค์ก็ยิ่งลื่นยิ่งต้องค่อยๆตักไปนี่แหละเขาเรียกว่าต้องใช้สมองไม่รถใครรถมันเขาขี่ให้ดูแล้วคือแค่นี้แค่10 นาทีเองนะนี่10% เองนะไม่ถึงด้วยซ้ำ5%นะทางไปยากกว่านี้อีกค่อยเปิดคันเร่งไปดิค่อยเปิดไปเบากว่านั้นยกหน้าหน่อยดิแง่ดนั่นแหละบีบไปแต่ไปของง่ายๆซ้ายเอาให้ไปขวาเลย
ชอบยกรถก็ไม่ซื้อลวด ซื้อสายยกมาคราวหน้าไม่ให้มาอีกด้วยเด้ออ่อนเอียอย่างนี้ต้องพาสิทธิ์เนาะฮะได้ไปเลยไปเลยไปลงล่องหินไปอะไรลงตามล่องไปเลยสวยสวยเยี่ยมสวยสวยไม่ต้องเยี่ยมไปเลยไปทางลายที่มันไปได้เห็นไหมไปแล้วไปสวยไปเลยกำลังสวยกำลังดีเลยขวาไงฮะพาสิจอดซ่อมเกียร์ก่อนก็ได้มันหลวมเนี่ยไม่เข้าไม่ไปเลยเฮียทำไงวะเนี่ยต้องแจ้งพ่อพึ่งแล้วดิมันเหมือนแบบคัดหมดนะเฮ้ยเป็นเกียร์ว่างเลยเว้ยเกียร์ไหนวะ
เยี่ยมสำคัญตานห้ามไหลนะสวยถ้าสมมติมีเด็กเลย มีเด็กเลยแบบว่าจีบมานานแล้วยังไม่ได้จัดสักที กลับไปนี่คือให้จัดเลยมีแรงไหม ขอนอนกอดที่สุดก็พอ โอเคขี่ไปนี้จะยากขี่ขึ้นก้อนหินนี้จะเท่มากเรียกว่าสเต็ปเปลี่ยนลายแท็กสแตนไปสวยขึ้นได้แล้วก็ได้แล้วจะช้าตักไปค่อยๆแบงค์อ่านด้วยล้อหน้าชนตรงนี้ล้อหลังปีนมันไม่มีแรงไงมันดันทั้งหน้าทั้งหลังฉะนั้นถ้าดันหลังล้อหน้าจะต้องห้ามปีนใช่ทีนี้ย้ายหน้าล้อหน้ามันต้องมาอยู่ตรงนี้ถ้าดันขึ้นก้อนหินตัวนี้คงเป็นไปไม่ได้นั่นแหละสวยใกล้แล้วถูกต้องแล้วตีนซ้ายอย่างนั้นแหละเยี่ยมถูกนั่นแหละตรงเลยนั่นแหละเด้าไปทำได้เยี่ยมสวยเยี่ยมมาสวยดีพักไหมแบงค์รถคันนี้ซื้อต่อพี่โยเนี่ย ไม่ซื้อครับ ฮะ ไม่ได้ซื้อ เอามาเลยนะ ยืมแล้วติดสติ๊กเกอร์ตัวเองเลยเนี่ยนะ ก็ยืมยึดก็ยืมยึดก็ยืมยึด ยืมแล้วก็เอาติดสติ๊กเกอร์ตัวเองเลย ใช่ เฮ้ยแน่นอนว่ะพี่โยแกเป็นคนดีเนาะสวยมันต้องลงร่องอย่างนั้นแหละถูกต้องแล้วสวย
ฮะไม่ ขึ้นนี้อะเป็นไปไม่ได้ได้สวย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 มากสวยดีเยี่ยมหลับดีสวยบีบแต่ทำไมไม่ต้องไล่กูหรอกไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาออกแล้วค่อยโหลดนะแท็กสแตนต้องบอกว่าแท็กสแตนต้องยืนไม่งั้นหงายคอยดูนะอย่างนี้เท่มาเลยนู่นไปฝั่งนู้นยกย้ายหน้าแล้วจะไปไหนต่อวันนี้ต้องไปให้ได้ชุดเดียวโอ้มันจะเป็นคอมโบเลยนะถ้าขึ้นตรงนี้ได้อุ้ยแบงค์มานี่นะเหยียบตรงนี้นะเหยียบตรงนี้ล้อหลังจะตามไปเองไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดันให้ไม่ล้มมาเนี่ยแต่ฝั่งนี้เดี๋ยวดันให้รอเซฟให้แบบให้ไม่ดับอ่ะให้รถไปดับข้างบนหินอ่ะยืนไปเลยสวยเห็นนะจริง2 วิบอกแล้วจอดก่อนดับเครื่องเลยทีนี้เลือกลายจะเอากี่วิเอา3 นาทีไปไหนถ้า3 นาทีเข้ามานี้ค่อยๆไปเหมือนจะง่ายใช่ไหมล้อหน้าจะเหยียบตรงนี้เราขึ้นลายนี้จะประมาณ2 นาทีถึง1 นาที3 วิ3 นาที2 นาทีลองเลือกเอาไม่ล้มมาฝั่งนี้แน่นอนเดี๋ยวถีบสวนมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคันเลยมันลื่นอันไหนเจ็บกว่ากันเจ็บหมดถอยมาอีกเอาไหมเข็นมีโอกาสล้มกว่าขับอีกเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกการเข็นเราฝึกแต่ขี่เราจะมีชั่วโมงขี่มากกว่าชั่วโมงเข็นมึงเข็นมึงล้มประมาณ3 ทีนู่นเลยขึ้นนู่นแล้วแต่ทำยังไงก็ทำไปไงเนาะเกือบไม้เนาะเข็นแบบนี้เหนื่อยกว่านะ
มาสวยสวยใส่ก็เกิลเลยน้ำเยอะเฮ้ถึงแล้วแก้วโอเคหมูย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงรถเราพังเป็นไงคะเนี่ย เซ็งครับ เสียงครับแค่นี้น่ะเมียด่าไหมเมียใหม่ด่าไหมเฮ้ยคนมีเมียแบงค์เป็นไงวะเล่าให้ช่างต่อฟังที่ช่างต่อยังไม่เคยไปทางเราเลยเมื่อกี้ดันไปถึงตรงนี้เองตรงรถพาสิทธิ์พังเนี่ยเขาดันลงกลับมาหมูอย่างแซ่บเนาะหมูจุอาหารมื้อที่เสี่ยงที่สุดเลยครับผมเสี่ยงโดนมิ้มตอดด้วยแบงค์โดนพึ่งตอดยังพาสิทธิ์โดนกี่ตัวนะพาสิทธิ์2 ตัวครับเฮ้ยหั่นให้ด้วยครับผมนั่นแหละพี่เทนหั่นไว้ให้เพื่อนให้ฝูงก็ได้นั่นเลยให้บุญด้วยน่ะหั่นไว้ให้คนกินน่ะสุดยอดไม่ต้องไปทำบุญกันไหนดอกกินก็ได้บุญแล้วแม่ด่าไหมแบบกินข้าวในป่าอะไรแบบนี้แม่ไม่ด่าหรอกเนาะท่านแม่ไม่ว่าเนาะก็ตอนแรกก็กินอยู่ในวังครับไม่ต่อเนรเทศตัวเองออกมาเนรเทศตัวเองได้ด้วยกินอันนี้หมดก่อนก็ได้พี่ค่อยเอาต่ออันนั้นขังไว้งั้นแล้วพี่เอาไว้ตอนทำทางเสร็จขึ้นมาฟ้าสิไม่ต้องเสียใจรถอ่ะมาแบงค์โอ้ยนี่เฮ้ยเอาอีกแล้วงั้นอยู่นี่แหละไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวไปเองปุ๊บเพราะหน้ามันพาเสียหลักโอ้โหเขื่อพอดีคอปั๊บเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกทางลงชอบขึ้นมากกว่าเฮ้ยเป็นไงกลับเรียนบูคืน
ไปแบงค์ดันยาวๆเลยแบงค์ดันยาวๆเลยสวยอีซี่แมนสวยพี่หมูสวยอย่าตกสวยเล่นปูสวยแบงค์สวยช่างต่อโคราชเอ็นดูโรช่างต่อโคราชเอ็นดูโรลูกน้องวันนี้พาลูกน้องเปิดประสบการณ์ให้มันหยุดไปเถอะเนาะวันอาทิตย์เนาะอย่าให้มันมาเข้าป่าด่าไปสวยอยู่ข้างล่างครับสวยป้องล่างเสียงกุญแจดังป้องล่างมันเป็นยังไงนะแกมันเป็นยังไงแกบิลลี่ลมแล้วคือนี่ชนมือโอ้
จ็บไหมป๋าไม้เจ็บก็มาใหม่ครับป๋าสวยป๋าป๋าโอเคไหมโอเคเนาะได้อยู่ร้านไม่ช่วยนะไม่ยอมไม่ต้องโอเคไม่ช่วยนี่ไม่ใช่ว่าไม่อยากช่วยนะทุกคนคือป๋าแกบอกว่ารถของป๋าอย่ามายุ่งป๋าซื้อมาแพงแต่งมาเยอะอย่ามาจับป๋าคิดถึงแอร์เย็นๆเหล้าลีน้ำแข็งโซดาอยู่บ้านนะป๋าป๋าต้องมีระยะชุดหน่อยป๋านั่นแหละป๋าสวยงามป๋าทิ้งไปเลยป๋าบางคนหน้าไปแล้วป๋าบางโชกหน้าไปแล้วไม่เป็นไรป๋าไม่มีประโยชน์ป๋าทิ้งไปเลยสวยป๋าสวยป๋าก็จะเอาจากร่องนี้อ่ะป๋าเอาขึ้นก้อนหินเลยป๋ามัวแต่จะเอาลงร่องนี้ตลอดเลยป๋าสวยป๋าไปปีกเขาเล่นหน่อยป๋าสุดยอดมากเลยนี่ดูบอสผมทำให้ดูเป็นไงบอสเป็นไงไม่อยากตกกับการเป็นบอสของเลซ่าป๋าเครือพักเท้าป๋าเครือป๋านี่แอคชั่นบูดป๋านี่เล่นเปิดสแตนด์อินนี่ป๋าเล่นเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ป๋าจะแบบไม่ได้นะป๋าจะเป็นสแตนด์อินไม่ได้นะป๋าสวยป๋าสวยจำปอกป๋าจำปอกป๋ามีจำปอกสวยป๋าแต่ตอนนี้มันจับเจอมันลื่นมั้งอ่ะเอาเรื่องครับท่านผู้ชมมดสวยสวยเฮ้ยพี่หมูจะมาโยนรถฉันต่อหน้าฉันแบบนี้ไม่ได้พี่หมูโอ้เป็นก็ยาอ๋อครบเลยยามันลงอย่าจับให้แกทำเองอย่าช่วยแกเด้อพี่พึ่งพี่หมูน่ะอย่าไปช่วยแกแบงค์ไม่ต้องช่วยโอ้พี่หมูมีเฉยเดินกลับทันเด้อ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 โอ้เอางงเงี้ยพี่ข้อหลังไม่ให้มาด่าเด้อไม่สมเมียให้มาอ่ะหมูถ้าเธอจะไปแล้วให้คนอื่นช่วยแบบนี้ฉันไม่ให้เธอไปแล้วนะหมูนะ
ถ้าเธอลำบากขนาดนี้ฉันไม่ให้เธอไปแล้วนะหมูนะเรียบร้อย เลยนะ ช่วยไม่พอยังเหยียบตีนกันอีกเนี่ยเฮ้ยโอ้โหทำไมพี่ผึ่งแข็งแรงเท่าวะแกไปกินอะไรมาพี่ผึ่งฉันบอกแกบอกฉันด่าไปเดี๋ยวหลังผมจะกระแทกหินอีกกลัววะฉันไม่เต็มร่างกายฉันไม่เต็มร้อยร่างกายฉันหายไปจาก32เหลือ31โอ้โหควันดำแล้วยังอีกยังมาช่วยกูอีกมาตามเราหุ่นการแสดงโอ้สงสารรถดิสวยพี่เบิงสวยอันแหละงัดลงไปเฮ้ยล้มอีกอย่างดื้ออะยิ่งยกยิ่งสูงเฮ้ยฮ่าอีฮ่าไปโคตรสวยอ่ะพอดีเลยโคตรทันเลยสุดแรงคนนึงยกรถไม่ได้เนาะคนหลังหักเนาะจริงมาหาผมเด้อไปถึงนะปล่อยเลยสวยมันง่ายกว่าที่คิดนะครับประชาชนทั่วไปอย่าจำรถผมไปขับขึ้นไปเลยแกจิมาเอาอะไรกับคนหลังหักเนาะจีมาเอาอะไรกับคนผ่าหลังทำยังไงทำอย่างนี้นี่เองทำไรน่ะสตาร์ทเดี๋ยวคุณน่ะลึกหงายอีกนิดเดียว
เดี๋ยวด้วยต่างรักใหม่แกจะเช็คใหม่ใช่ไหมมือไปโดนสวิกออฟหลังเนี่ยนึกว่าตะแกจะเช็คใหม่บิลลี่เล่โอ้ไม่สวยเลยพี่หมูบิลลี่นู่นน่ะบิลลี่น่ะเนี่ยมันเป็นหลุมอย่างนี้นู่นน่ะบิลลี่น่ะแค่ธรรมดาก็ได้บิลลี่น่ะนู่นน่ะมาดูเด้อหุ่นอ่ะวิดีโอธรรมดากันไหนหุ่นอ่ะวิดีโอวิดีโอเฮ้ยยิ้มแตกจากเดี๋ยวรอนี้แล้วหุ่นอ่ะอย่างดีหุ่นอ่ะอย่างดีขี่อย่างดีรถอย่างดีล็อกตายอย่างดีนับจากนี้ไปท่านจะได้เห็นการลากรถขึ้นเนินเลดบูบายช่างพึ่งจะทำการลากรถที่เสียรถของภาสิทธิ์นั่นเองครับพี่อ้าวช่างพึ่งโชว์ไปแล้ว1 ดอกไม่รู้เขาทำอะไรของเขาบอกว่าพี่เคยลากขึ้นไปอยู่ดิยังออกไม่ถึงเมตรเดียวแล้วล้มปงลังไปเลยเสียงดังเอิ่มมาเลยทับขาเหรอโอ้ไม่แทงหลังไปเลยกุ้งไม้แทงหลังเอา1 2อัพ yes เหมือนจัดเด็กไหมยิ่งกว่าตอนนี้เหมือนมันนั่นอีกแล้วเพื่อนปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยมาดันตูดช่วยผมถั่วนี่นะปองลัง1 2เอาขาออกละโอ้ยรถหาอะไรมันนักนะวายไม่มีสื่อจักรยานมาขี่กันได้นายเดี๋ยวรอ1 2ไปเอาเดี๋ยว1 2ไปโอ้ก็จะขึ้นแต่ต่อเลยเว้ยไปเลยมันจะไปแล้ว1 2ไปเป็นยังไงครับท่านผู้ชมผมชื่อภาสิทธิ์นะครับทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันเราต้องชนะอย่างแน่นอนแบตหมดนะหูพี่คือแข็งแรงนะวะแม่ต้นไม้ตีกระจุยเลยแม่คนมันแข็งแรงด้วยวะตอนนี้สังขารของเราช่างหนักยิ่งนักมันเหมือนร่างกายที่เราได้แบกตัวเองถึง 2-3 เท่ามันเหนื่อยไปตามข้อต่อไม่รู้ว่าเราจะเอาร่างกายมาทำไมมันสนุกตรงไหนก็ยังไม่รู้มันเหมือนการฝึกสำหรับหน่วยซิล เดินเร็วๆเด้งเสียงว่า
นี้โบก็เรียบร้อยแล้วโบลากมาเหนื่อยถึงแล้วแบตโบหมดโบก็ปิดคลิปเท่านี้แล้วกันโบเหนื่อยมากโบเหนื่อยโบอยากกินส่วนชูโบก็พามาต่อที่อ่างลำสำราญชิวๆนะครับผมหลังจากโบผูกเงื่อนมัดเชือกเสร็จแล้วเข้าใจไหมนะครับผมโบก็มาตอกเบียร์ตอกสดตอกเสียบสดที่หน้าอ่างลำสำราญนะครับผมนะเข้าใจไหมนะโบก็จะตอกสดเสียบสดตรงนี้เลยบรรยากาศดีมากมีสาวนักศึกษาให้เสียบสดตอกสดด้วยโอ้โหเป็นไงวิวพันล้านเลยครับโบบอกทุกคนแล้วครับผมเข้าใจไหมการมัดเงื่อนมันมีหลายเงื่อนนี่เข้าใจไหมนี่การมัดมัดก็ได้มัดเยอะๆนี่ไม่จำเป็นต้องมัดเลยโบเสียบตัวนี้โบดึงแน่นตับเลยโบเข้าใจไหมมัดแบบนี้ไม่ถูกเลยเนี่ยรถหย่อนมาข้างหลังเสียเลยพี่หมูนี่มัดเงื่อนผิดเลยนี่โบบอกหลายรอบแล้วเข้าใจไหมเขาใช้แบบนี้กันแล้วโบเขาไม่ผูกเงื่อนแล้วโบเข้าใจไหมเขาลูดปื้ดเลยนะโบเนี่ยมัดรถแบบนี้ผิดเลยเข้าใจไหมเพิ่งมัดผิดนะแบบเนี้ยนี่อะไรนี่เพิ่งดูโบบอกกี่รอบแล้วมัดเชือกมันต้องมีเงี้ยนตะกุดเบ็ดนะโบไม่ชอบเลยการมัดเงี้ยนมันมีหลายวิธีเป็นร้อยวิธีแต่ทำไมเพิ่งมัดแบบนี้เงี้ยนตะกุดเบ็ดเงี้ยนเว้ยเงี้ยนเนี่ยโบไม่ชอบเลยเพิ่งทำผิดนะโบนะเฮ้ยสวัสดีครับผมเฮ้ยสุดยอดโพสเฮ้ยค่าถ่ายรูปต้องเบียร์กระป๋องหนึ่งไงเบียร์สั่งป๋องหนึ่งเฮ้ยรอหลินนะขอบใจมากสวัสดีค่ะพรุ่งนี้แหละใช่โอ้สาวเยอะเลยเฮ้ยพี่อ๋อเนี่ยเสียบสดเลยเด็กก็นี่เสียบสดต่อสดโอ้วิวดีมากทุกคนเฮ้ยแซมมี่มาคุยกันก่อนโอ้ยมืดแล้วทุกคนเดี๋ยวโปรโมทสถานที่ก่อนนะครับผมอ่านว่าลำสำราญนะครับผมที่นี่ไม่ห่างไกลจากเขื่อนลำมะเพิงเราไปเขื่อนลำมะเพิงเสร็จเรามาแวะนั่งตรงนี้ก็ได้เขื่อนลำมะเพิงจะไม่มีให้นั่งสันเขื่อนแบบนี้แต่ที่นี่ตอนเย็นๆก็จะมีให้นั่งชิวๆแบบนี้แหละเดี๋ยวพาขี่รถชมกันดูว่าวัยรุ่นเต็มเลยยังไงวัยรุ่นบรรยากาศนี่วัยรุ่นเรดิโอวัยรุ่นตืดมาได้นะพาสาวๆอะไรมาได้นี่เห็นไหมเขาพาครอบครัวพาลูกมานั่งแบบช้ำๆได้ไหมพี่พาสาวเนาะได้เอาพาเด็กมาเสียบสดๆจัดสดได้ข้างริมอ่างลายนี่รถซิ่งมาด้วยนี่เห็นไหมนี่สวัสดีครับโอ้มืดเว้ยโอ้วันหลังเดี๋ยวนัดมารีวิวกันเนาะนี่ทุกคนดูนี่แจ้งสวัสดีครับโอ้มืดเว้ยเดี๋ยวมาวันหลังวันหลังเอามารีวิวเลยนี่ชิลมากแก้วแบบวิวดีอ่ะสันเขื่อนนี้ประมาณกี่กิโลพี่ประมาณ2 โลนะขี่รถวิบากเหนื่อยแล้วก็มานั่งชิลๆข้างริมเขื่อนริมอ่างนะครับผมนี่สวัสดีครับนี่สาวๆเยอะแต่ละแก๊งเนาะสุดยอดเลยสุดจัดประดับหมายถึงเครื่องเสียงนะยิดเคสวัสดีครับทักทายหน่อยสวัสดีครับรถแห่เลยได้นี่รถแห่ได้ได้นี่คือยาวจะหวาคนบ้านเองคนบ้านผมทั้งนั้นเลยคนบ้านพี่เนี่ยใช่เล่นกระดอได้ด้วยนี่รถข้างหลังคนบ้านเดียวกันเนาะบ้านเดียวกันจับไข่ห้ำได้ด้วยก็ประมาณนี้ทุกคนว่างๆก็มาชิลมาเสพธรรมชาติได้ก็ทุกวันที่ก็มาจอดมาชมกันนะทุกคน